นึกถึงลูกค้าคนหนึ่งที่โค้ชเคสเคยโค้ชเขานะคะเขาบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขาอ่ะมันเหมือนคล้ายๆน้ำตกเลยคือปล่อยให้มันไหลไปตามสถานการณ์ไหลไปตามวันเวลา1 ปีที่ผ่านมาเขาทำเหมือนกับว่าเขาทำงานเชิงลับตลอดคือปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามสถานการณ์และเหตุการณ์ปล่อยให้คนอื่นเลือกแต่เขาไม่ได้เลือกชีวิตของเขาเองสวัสดีค่ะพบกับโค้ชเคสนะคะวันนี้โค้ชเคสอยู่ที่น้ำตกเหวนรกนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะอยู่ในโซนของเขาใหญ่วันนี้โค้ชเคสเห็นน้ำตกก็มองน้ำตกนะคะแล้วก็เห็นมันไหลลงโค้ชเคสนึกถึงลูกค้าคนหนึ่งที่โค้ชเคสเคยโค้ชเขานะคะเขาบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขาอ่ะมันเหมือนคล้ายๆน้ำตกเลยอารมณ์ของเขาเป็นเหมือนน้ำตกคือปล่อยให้มันไหลไปตามสถานการณ์ไหลไปตามวันเวลา1 ปีที่ผ่านมาเขาทำเหมือนกับว่าเขาทำงานเชิงลับตลอดคือปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามสถานการณ์และเหตุการณ์ปล่อยให้คนอื่นเลือกแต่เขาไม่ได้เลือกชีวิตของเขาเองพอมาวันนี้เขาเกิดการเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าแท้ที่จริงชีวิตของคนเราอ่ะหากเราเลือกที่จะปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาเหมือนกับน้ำตกเนี้ยค่ะมันก็เป็นไปได้ปล่อยให้ชีวิตนั้นมันเหมือนกับมีเหตุการณ์อะไรมาเราก็รู้สึกไปแบบนั้นปล่อยให้โชคชะตากำหนดเราชีวิตโชคชะตาของเราจะนำเราไปตกน้ำตกท่าที่ไหนก็ไม่รู้แต่แน่นอนค่ะว่าลูกค้าคนนั้นบอกแค่อย่างนั้นนะคะแต่เมื่อวันหนึ่งเขาเกิดการตื่นรู้บางอย่างเกิดขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะผมว่าชีวิตของผมอ่ะผมเลือกที่จะกำหนดชีวิตของผมในแบบหรือในสไตล์ของผมที่ผมต้องการได้ผมว่าผมเป็นอย่างนั้นได้นะผมเลือกได้เคสชอบคำนี้มากค่ะผมเลือกได้วันนี้เคสก็เลยเอาคำนี้นะคะมาคุยกับทุกคนว่าชีวิตของเราเนี่ยเราเลือกที่จะเป็นแบบในสิ่งที่เราต้องการได้เราเลือกที่จะกำหนดโชคชะตาของเราได้เราเลือกที่จะกำหนดสถานการณ์หรือโชคชะตาอารมณ์ของเราได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องในช่วงแรกอาจจะต้องพยายามหน่อยเราเคยทำงานในเชิงลับมาเราเคยรู้สึกว่าปล่อยมันเป็นไปแต่วันนี้โค้ชเคสอยากจะชวนทุกคนนะคะมาทำงานเชิงลุกคือกำหนดโชคชะตาลิขิตความเป็นตัวตนของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่เราจะเป็นในแบบของเราเองได้ไหมโค้ชเคสนะคะเป็นคนหนึ่งที่บอกกับตัวเองเสมอเลยว่าโค้ชเคสเป็นคนที่มีความกลัวนะกลัวหลายอย่างเหมือนกันนะคะแต่บอกกับตัวเองว่าฉันคือคนกล้าหาญโค้ชเคสพูดคำนี้เสมอเลยนะฉันคือคนกล้าหาญโค้ชเคสเป็นคนหล่อแหละไม่ค่อยมีวินัยเคสก็บอกว่าโค้ชเคสคือคนมีวินัยและกล้าหาญมีอะไรอีกล่ะคะที่คุณอยากจะเป็นคนคนนั้นกำหนดมันขึ้นมาสิคะแล้วพูดกับตัวเองในแบบที่คุณต้องการในศัพท์เทคนิคของเคสเรียกว่า incantation ก็คือการพูดด้วยอารมณ์ที่เข้มข้นว่าฉันเป็นคนแบบนั้นฉันเป็นคนกล้าหาญฉันเป็นคนกล้าหาญนั่นคือสิ่งที่เคสพูดกับตัวเองนะคะพูดจนมันรู้สึกว่ามันลงเข้ามาข้างในนะคะวันนี้โค้ชเคสอยากจะชวนทุกคนทำ incantation ให้กับตัวเองก่อนที่จะก้าวไปสู่ปีหน้าค่ะปีที่เราจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นปีของฉันสิที่ผ่านมาเราล้มลุกคลุกคลานนะคะแบบทำก็ลงทุนเจอโควิดทำงานก็ขาดทุนบ้างกำไรบ้างนะคะแต่แค่อยากจะให้เพื่อนๆกำหนดโชคชะตาของตัวเองว่าปีหน้าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรก็ตามที่มันจะเข้ามาแต่ฉันจะกำหนดดวงชะตาของฉันเองฉันจะอวยพรชีวิตของฉันเองว่าชีวิตของฉันจะประสบความสำเร็จชีวิตของฉันจะก้าวไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ฉันจะเบรกทูฉันจะตื่นรู้ฉันจะเรียนรู้จากโลกภายในของฉันจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้นสิ่งที่มันผิดพลาดฉันจะเรียนรู้และหาคำอะไรก็ได้ค่ะที่มันรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของคุณที่สุดแล้วเขียนคำนั้นแล้วพูดออกมานะคะไม่ได้เคสบอกค่ะเมื่อกี้ฉันเป็นคนกล้าหาญฉันเป็นคนกล้าหาญฉันเป็นคนมีวินัยฉันเป็นคนมีวินัยฉันเป็นคนรักดีฉันเป็นคนรักดีฉันเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ฉันเป็นคนควบคุมตัวเองได้อะไรอะคะที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนนั้นเขียนมันออกมานะคะและพูดกับตัวเองว่าฉันจะเป็นคนคนนั้นกำหนดโชคชะตาให้กับตัวเองกำหนดชีวิตกับตัวเองและนะคะสุดท้ายอยากจะบอกว่าเฝ้าสังเกตดูอารมณ์ของตัวเองมีอารมณ์ทุกข์อารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอารมณ์กลัวแน่นอนค่ะว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นกับเราได้
เป็นเรื่องปกตินะคะมันคือธรรมชาติ แต่เราสามารถจับตัวเองให้ทันว่าฉันกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะฉันกำลังเศร้าฉันกำลังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะรีบเปลี่ยนสภาวะของอารมณ์นั้นค่ะไปทำอย่างอื่นก็ได้ชอบทำอะไรก็ไปทำสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ปรับสภาวะตัวเองใหม่เคลื่อนไหวร่างกายเพื่อปรับสภาวะอารมณ์ตรงนั้นใหม่นะคะแล้วก็พูด incarnation ที่คุณจดเอาไว้คุณจะเป็นคนกำหนดโชคชะตาของตัวเองคุณจะไม่ไหลไปตามน้ำเหมือนน้ำตกนี้อีกต่อไปคุณแหละค่ะที่กำหนดโชคชะตาให้กับตัวเองได้โค้ชเคสรักทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ